และนี่คือคำถามที่มนุษยชาติถกเถียงกันมาอย่างยาวนานว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเรื่องราวนี้มันซับซ้อน นักปรัชญาบอกว่ามันคือวัฏจักรของชีวิต แต่นักกินก็บอกว่าขอข้าวเหนียวเพิ่มหน่อยเดี๋ยวมันไม่อิ่ม แต่ถ้าให้พูดตรงๆนะไข่มันจะมาได้ยังไงอะถ้าไม่มีไก่ออกไข่จริงปะแล้วไก่มันจะมาจากไหน ถ้าไม่ได้ออกมาจากไข่ เออ แล้วมันไงกันเนี่ย สรุปแล้ว ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอะลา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 แม่เกิดก่อนครับเพราะแม่ผมทำให้กิน